เริ่มต้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับในเรื่องของวันวิกตอรี่เดย์นะครับหรือว่าวันแห่งชัยชนะของกองทัพแดงหรือว่ากองทัพสหภาพโซเวียตที่มีเหนือต่อกองทัพนาซีเยอรมนีซึ่งเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเป็นวันที่9พฤษภาคมซึ่งทุกปีเนี่ยครับเขาก็จะจัดให้วันนี้แหละเป็นวันแห่งชัยชนะครับ9พฤษภาคมปี1945นะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยต้องย้อนกลับไปสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่2ถ้ายุโรปเนี่ยเขาบอกว่าวันแห่งชัยชนะของยุโรปเนี่ยคือวันที่8พฤษภาคมของรัสเซียเนี่ยวันที่9จริงๆเนี่ยวันเดียวกันนั่นแหละเพราะว่าวันที่นาซีเยอรมนีนั้นเนี่ยเขาประกาศยอมแพ้ต่อสหภาพโซเวียตเนี่ยก็คือตอนเวลา5 ทุ่มกับอีก1 นาทีในเวลาของยุโรปนะฮะในเวลาของยุโรปในเวลาของเบอร์ลินเยอรมนีไงแต่ตอนนั้นเนี่ยฝั่งรัสเซียเนี่ยเขาเป็นวันที่9แล้วยุโรปเลยยึดวันที่8รัสเซียเลยยึดวันที่9นะครับทุกปีเนี่ยครับคุณผู้ชมครับนี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นที่รัสเซียเนี่ยเขาก็บริเวณจัตุรัสแดงนั้นจะมีพิธีการสวนสนามนะฮะนำเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนั้นเนี่ยออกมาแสดงและที่สำคัญก็คือการกล่าวสุนทรพจน์เนี่ยนะครับของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียซึ่งเพิ่งจะเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีรัสเซียเป็นสมัยที่5นะครับเขาบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยชนชั้นนำตะวันตกเนี่ยกำลังลืมบทบาทอันเด็ดขาดของสหภาพโซเวียตในการเอาชนะนาซีเยอรมันและบอกอีกว่าแต่ละฝ่ายนั้นเนี่ยตอนนี้กำลังสุมไฟความขัดแย้งไปทั่วทั้งโลกโดยเฉพาะตะวันตกรัสเซียเองเนี่ยมีความทะเยอทะยานนะครับในการที่จะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องความขัดแย้งทั่วทั้งโลกแต่ในขณะเดียวกันนั้นก็จะไม่ยอมให้ใครก็ตามเนี่ยมาคุกคามกองกำลังทางยุทธวิธีของเราอยู่ในฐานะพร้อมสู้รบเสมอในขณะที่ทางด้านเซอร์เกย์ ซอยกูเองนั้นเนี่ยครับก็มีการตรวจแถวทหารกองเกียรติยศนะครับท่ามกลางหิมะที่โปรยปลายกันลงมาในการจัดงานรำลึกในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับก็มีต่างชาตินะครับผู้นำต่างชาติเนี่ยเข้าร่วมหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านผู้นำจากเบลารุสผู้นำจากคาซัคสถานคีร์กิสถานทาจิกิสถานเติร์กเมนิสถานอุซเบกิสถานคิวบาลาวรวมถึงกินีบิซาวเนี่ยก็เข้าร่วมในพิธีดังกล่าวด้วยนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมพิธีสวนสนามเขาเนี่ยสวยงามมากนะฮะดูยิ่งใหญ่นะใช่ครับนี่ฮะเห็นไหมฮะดูพร้อมเพรียงดูสวยงามนะครับนอกจากนั้นยังมีเรื่องนำเอาอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงฝูงบินรบเนี่ยนะฮะมาแสดงด้วยครับค่ะนอกจากนี้นะครับพูดถึงเรื่องของรัสเซียเนี่ยมีการรายงานว่าสำนักงานอัยการสูงสุดรัสเซียออกแถลงการค่ะขึ้นบัญชีดำองค์กรที่ชื่อว่า Freedom House นะคะซึ่งองค์กรนี้เนี่ยเรียกว่าได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณของสหรัฐอเมริกาเมื่อขึ้นบัญชีดำเนี่ยมีสถานะเป็นองค์กรที่ไม่พึงปรารถนาเนื่องจากว่ามีการขับเคลื่อนนโยบายในการสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับกองทัพรัสเซียรวมไปถึงมีการเรียกร้องมาตลอดจุดยืนของ Freedom House เนี่ยว่ามีนโยบายที่ตรงข้ามกับรัฐบาลของรัสเซียในทุกๆเรื่องและก็ยังมอบการสนับสนุนให้กับบุคคลสัญชาติรัสเซียที่ต้องคดีก่อการร้ายขณะที่การที่รัสเซียประกาศให้หน่วยงานระหว่างประเทศแห่งใดมีสถานะเป็นองค์กรไม่พึงปรารถนาเนี่ยเท่ากับว่าหน่วยงานแห่งนั้นต้องยุติการดำเนินการในรัสเซียโดยปริยายขณะที่ Freedom House แล้วก็กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกายังปฏิเสธการให้ความเห็นอย่างเป็นทางการถ้าย้อนกลับไปเนี่ยค่ะ Freedom House นี่ว่าเป็นทั้งคลังสมองเป็นสถาบันวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองการทูตแล้วก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2484 สำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงวอชิงตันงบประมาณส่วนใหญ่ของ Freedom House มาจากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะครับในขณะที่ฝั่งเรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยก็ยังคงที่จะมีความรุนแรงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าล่าสุดนั้นเนี่ยบริษัทดีเทคนะฮะซึ่งเป็นผู้ผลิตพลังงานภาคเอกชนที่ใหญ่ที่สุดของยูเครนออกมาเปิดเผยเนี่ยครับว่าขีปนาวุธของรัสเซียนั้นได้สร้างความเสียหายอย่างมากมายต่อโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน3 แห่งจาก6 แห่งของบริษัทนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ในภูมิภาคลวีฟนั้นก็เปิดเผยว่าขีปนาวุธร่อนของรัสเซียโจมตีโรงไฟฟ้าในเขตเซอร์โวโนรัสและเขตสตรายีแต่ไม่มีผู้เสียชีวิตจากการโจมตีครั้งล่าสุดด้านกองทัพอากาศของยูเครนก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศก็สามารถสกัดขีปนาวุธ39 ลูกจากทั้งหมด55 ลูกและก็มีการสกัดโดรนได้20 ลำจากทั้งหมด21 ลำที่รัสเซียนั้นใช้โจมตีในขณะที่วันที่7 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็เกิดเหตุจากการโจมตีคลังน้ำมันในพื้นที่ยึดครองของรัสเซียในภูมิภาคลูฮานทางตะวันออกของยูเครนส่งผลให้เกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรงและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ5 คนเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนั้นก็บอกว่าเป็นฝีมือของกองทัพยูเครนส่วนการสู้รบเนี่ยนะครับในส่วนของแนวหน้าไม่ว่าภูมิภาคคาคีฟหรือว่าภูมิภาคโดเนต
กระทรวงกลาโหมของรัสเซียนั้นออกมาประกาศนะครับว่ากองทัพของรัสเซียสามารถยึดหมู่บ้านได้เพิ่มเติมอีก2หมู่บ้านนะครับทั้งในภูมิภาคคาคิฟและก็ภูมิภาคโดเนตส์โดย1ใน2หมู่บ้านที่รัสเซียยึดเอาไว้อยู่ห่างจากเมืองคูเปียนไปทางทิศตะวันออกประมาณ25กิโลเมตรซึ่งเมืองนี้เป็นอีก1เส้นทางส่งกำลังลำเลียงสำคัญของกองทัพยูเครนจึงเป็นอีก1เป้าหมายที่รัสเซียนั้นต้องการบุกยึดให้ได้นั่นเองครับพาคุณผู้ชมนะคะไปที่ยูเครนกันหน่อยนับตั้งแต่ที่ทางการยูเครนเนี่ยได้มีการบังคับใช้คำสั่งเกณฑ์ทหารสำหรับผู้ชายที่มีอายุ 18 ถึง 60 ปีนะคะห้ามเดินทางออกนอกประเทศโดยที่ไม่รับอนุญาตเป็นพิเศษแต่ปรากฏว่ามีการรายงานว่ามีการจับกุมพลเมืองค่ะที่พยายามข้ามพรมแดนโรมาเนียอย่างผิดกฎหมายที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้คนที่ใส่เสื้อสีเขียวใส่กระโปรงนี้เป็นผู้ชายนะเป็นชายชาวยูเครนเนี่ยวัย 44 ปีแต่ว่าเขาต้องการที่จะหลบหนีออกนอกประเทศไปก็ใช้วิธีการคือสวมวิกผมแต่งหน้าสวมเสื้อสวมกระโปรงสีดำเนี่ยแล้วก็มีการทำให้ดูเหมือนว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วก็มีการถือพาสปอร์ตของน้องสาวติดตัวไปด้วยแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยสังเกตเห็นว่าทำไมถึงมีลักษณะผิดปกติก็เลยเข้าไปควบคุมตัวรวมไปถึงหลังจากนี้ไปเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีอาญาทางปกครองด้วยนะคะคือเขาบอกว่ามีการปลอมตัวเนี่ยออกจากนอกชายแดนไปคือไม่อยากที่จะเข้าไปสู่การเกณฑ์ทหารของยูเครนคือไม่อยากเป็นทหารไม่อยากไปสู้รบแหละคุณผู้ชมนะฮะไม่อยากไปสู้รบก็ดังนั้นวิธีการก็คือจะเดินทางออกนอกประเทศเพราะว่าตอนนี้ยูเครนเนี่ยเขาห้ามผู้ชายอายุ18 ปีถึง60 ปีเนี่ยห้ามเดินทางออกนอกประเทศนะครับเพราะว่าคุณจะต้องรอไปรบอ่ะพูดง่ายๆนะฮะแต่ว่านายคนนี้ก็บอกฉันไม่อยากรบอ่ะก็ปลอมตัวซะเลยก็ปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะฮะแต่ว่าไม่รอดคุณผู้ชมไม่รอดนะฮะนี่คุณผู้ชมครับในขณะที่ฝั่งของเกาหลีใต้นะครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวอยู่เนืองๆเนี่ยว่าเกาหลีใต้นั้นเนี่ยถูกทางด้านสหรัฐอเมริการ้องขอทางตะวันตกนั้นร้องขอว่าให้จัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยให้กับยูเครนเพื่อสู้รบกับรัสเซียซึ่งเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่มีการส่งออกอาวุธเนี่ยลำดับต้นๆของโลกล่าสุดครับคุณผู้ชมครับประธานาธิบดียุนซอกยอนผู้นำของเกาหลีใต้เนี่ยออกมาบอกแล้วครับว่ารัฐบาลของเกาหลีใต้นั้นยังมีนโยบายที่เด่นชัดคือไม่ให้การสนับสนุนเนี่ยเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เป็นอันตรายแก่ประเทศใดก็ตามซึ่งอยู่ในสถานะคู่ขัดแย้งทางอาวุธกับอีกประเทศหนึ่งแม้ว่าเวลานี้เนี่ยเกาหลีใต้กำลังเผชิญแรงกดดันอย่างหนักทั้งจากสหรัฐอเมริกาและหลายประเทศในยุโรปที่ต้องการให้เกาหลีใต้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการส่งออกอาวุธเนี่ยเพื่อไปสนับสนุนยูเครนยุนซอกยอนบอกว่าเกาหลีใต้เนี่ยพยายามอย่างสุดความสามารถในการให้การสนับสนุนด้านมนุษยธรรมแก่ชาวยูเครนแล้วก็รักษาแนวทางอย่างเคร่งครัดตามที่ระบุเอาไว้ในรัฐธรรมนูญของประเทศเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับรัสเซียก็เช่นเดียวกันตอนนี้เนี่ยเกาหลีใต้ยอมรับครับว่ามีความตึงเครียดมากขึ้นจากการที่รายงานจัดทำโดยคณะผู้สังเกตการณ์ของสหประชาชาติที่ยืนยันว่ารัสเซียเองนั้นเนี่ยปัจจุบันก็ใช้ขีปนาวุธของเกาหลีเหนือในสมรภูมิรบของยูเครนอย่างไรก็ตามเนี่ยยุนซอกยอนบอกแบบนี้บอกว่าเกาหลีใต้นั้นเนี่ยยังต้องการรักษาความสัมพันธ์และความร่วมมือทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่กับรัสเซียนะโดยพิจารณากันไปตามกรณีรัฐบาลเกาหลีใต้ต้องการขับเคลื่อนนโยบายของประเทศที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียให้เป็นไปอย่างราบรื่นมากที่สุดนี่นับเป็นครั้งแรกๆนะครับที่ยุนซอกยอนนั้นเนี่ยออกมาพูดถึงนโยบายเรื่องของการให้ความสำคัญกับรัสเซียเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรัสเซียก็ออกมาพูดชัดหลายครั้งว่าถ้าเกาหลีใต้นั้นมีการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับทางด้านยูเครนนั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่ระหว่างรัสเซียกับเกาหลีใต้นั้นก็คงจะต้องขาดกันไปมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ